สวัสดีครับติ่งเทวายครับในที่สุดนะครับลุงชีต้าก็ได้กลับมาบ้านสักทีนะครับหลังจากที่ไปอยู่โรงพยาบาลมา2 อาทิตย์กว่าๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเกรดกล้อง DVR ในรถด้วยเพราะอะไรเหรอครับปกติเนี่ยผมจะใช้กล้องหลังของ Tesla Model S มุมมองด้านหลังแทนกระจกหลังเพราะว่ากล้องตัวนี้มุมมองเป็นค่อนข้างกว้างและดูแบบเรียลไทม์ได้นะฮะแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ที่รถตู้มาชนท้ายครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ชมนี่ไปชมได้นะครับในคลิปก่อนผมถามทาง Tesla ว่าผมจะเอาฟุตเทจที่กล้องหลังเนี่ยออกมาได้ไหมนะครับจริงๆกะจะเอาไปทำคลิปแหละแต่เขาก็บอกว่ามันเอาไม่ได้นะครับผมก็เลยคิดว่าอย่างนี้เราติดกล้องหลังที่มันสามารถอัดเป็น DVR ไปในตัวเลยแล้วกันประกอบกับการใช้งานนี้แบบเรียลไทม์อยู่แล้วนะครับก็ต้องขอบคุณทางติงติงไทยนะครับที่อุตส่าห์ส่งเจ้า Z50 นะครับหรือว่าเป็น Dual DVR ที่อัปเกรดจาก Z40 เนี่ยมาเป็น 4K แล้วนะครับจากเดิมเนี่ยของ Z40 จะเป็น 1944p ตัวนี้จะเป็น 2160p หรือ 4K นั่นเองนะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยก็จะเป็น Dual Dashcam ที่มี GPS ด้วยแล้วก็มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับไปชมกันเลยครับ ติงติงไพ Z50 เป็นกล้องติดหน้ารถและหลังรถรุ่นใหม่ถัดจาก Z40 มาพร้อมกับการอัปเกรดชุดเลนส์กล้องหน้าเป็น 7 ชิ้นจาก 6 ชิ้นใน Z40 และรูรับแสง f1.75 จาก f1.8 ใน Z40 และมีมุมมองกว้างเท่ากันกับ Z40 ที่ 140 องศาและมีเซ็นเซอร์อินฟราเรดเหมือนกันมาพร้อมเซ็นเซอร์ภาพของ Sony IMX415 ใน Z40 จะใช้ Sony IMX335 สามารถบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ 4K 25 เฟรมต่อวินาทีและหากบันทึกที่ความละเอียดต่ำกว่า 4K จะบันทึกที่ 30 เฟรมต่อวินาทีโดยที่ความละเอียดต่ำสุดจะอยู่ที่ 1080p มาพร้อมเทคโนโลยีเรียวคิ้วเพื่อภาพที่สวยสมจริงและเทคโนโลยี Night Viz เพื่อถ่ายในช่วงค่ำอย่างคมชัดและในรุ่นที่มี GPS จะมีฟีเจอร์ Sense Reality ซึ่งเดี๋ยวจะได้ชมตัวอย่างกันค่ะมาพร้อมการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือด้วย Wi-Fi 2.4 GHz และจอขนาด 2.3 นิ้วควบคุมด้วยชุดปุ่มด้านล่างและสามารถปรับมุมของเลนส์ได้ถึง 35 องศามีเซ็นเซอร์ไจโร 3 แกนสามารถบันทึกภาพและวิดีโอฉุกเฉินได้หากเกิดอุบัติเหตุและมีระบบเตือนให้เคลื่อนรถหากคันหน้าวิ่งออกไปแล้วและรองรับ Micro SD Card ความจุสูงสุดได้ที่128 GB และมีระบบ D2 Safe ที่จะใช้พื้นที่ในตัวกล้องบันทึกก่อนในกรณีที่การ์ดมีปัญหาส่วนกล้องหลังสเปคจะเหมือนกับ Z40 ใช้ชุดเลนส์ 5 ชิ้นและรูรับแสง f2.0 มุมมองกว้าง 125 องศาสามารถบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ 1080p 25 เฟรมต่อวินาทีสามารถบันทึกพร้อมกันกับกล้องหน้าได้ในเวลาเดียวกันและสายที่ยาวกว่า 6 เมตรทำให้ติดตั้งได้กับรถได้หลายเซกเมนต์และสามารถต่อเข้ากับแบตเตอรี่ 12 โวลต์ในรถเพื่อทำการบันทึกได้ในขณะที่รถจอดอยู่ได้ด้วยชุดสายที่ซื้อเพิ่มได้ตัวกล้องเองจะใช้ตัวเก็บประจุแทนแบตเตอรี่เพื่อความปลอดภัยในทุกช่วงอุณหภูมิเดี๋ยวเราตามพี่ติ่งไปติดตั้งติงติงไพ Z50 กันเลยนะคะวันนี้ก็มารับรถคืนแล้วนะครับก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้เวลาไปทั้งหมด2 อาทิตย์นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะพาลุงชีต้าไปห่อสีใหม่ด้วยนะครับจะเป็นสีอะไรนั้นไปดูกันเลยตรงนี้เนี่ยที่แรกผมกะจะเอากล้องมาไว้ช่วงล่างของกระจกนะครับเพราะด้านบนมันจะมีพวกไฟเบรกใช่ไหมฮะแต่ว่าพอดูความลาดเอียงของมันแล้วเนี่ยแล้วตรงนี้มันช้อนขึ้นมานิดนึงเนี่ยผมว่าไว้ด้านบนดีกว่านะครับกะจะใส่สายมาในนี้นะครับแต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันน่าจะงานช้างเหมือนกันเราใส่แบบลักไก่แล้วกันนะครับเอาสายจากกล้องมาเนี่ยไว้ด้านในแต่ว่าช่วงที่ต่อเข้าไปในรถเนี่ยเดี๋ยวจะห้อยมาตรงนี้แล้วกันเพราะว่าพนักพิงศีรษะของเบาะด้านหลังมันบังนะก็อาจจะไม่น่าเกลียดมากนะครับพวกตรงนี้นะครับจะเก็บสายก็ใช้ตัวไม้ตัวนี้ที่เขาแถมให้ในกล่องนะครับงัดแล้วก็ดันสายเข้าไปได้เลยนะครับมันจะได้อยู่ตามแนวนี้ไม่ต้องลึกมากเผื่อบางจุดเนี่ยมีพวกแอร์แบ็กอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ไปดันนะครับดันเข้าไปเก็บตรงนี้ก็พอนะครับแล้วก็รันสายซ่อนเข้าไปตามยางซิลนี้ก็ได้นะครับง่ายดีไม่งั้นมันก็ต้องถอดด้านบนออกมาให้หมดนะครับแล้วก็ดันสายสอดเข้าไปข้างในแต่นี่ผมกะเผื่อต้องแบบถอดเปลี่ยนอะไรเงี้ยเราใส่แบบเก็บให้ไม่น่าเกลียดก็พอนะครับ
แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราก็ดันเข้าไปในช่องนี้เหมือนเดิมรันเข้าไปจนถึงด้านหน้านะครับตอนนี้ก็รันสายเรียบร้อยแล้วนะครับจากตัวกล้องซึ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยผมรันสายเข้ามาเก็บด้านข้างนะครับยัดเข้าไปด้านในร้อยมาตรงนี้เชื่อมมาตรงนี้วางไว้หลังยางซีลรันลงไปด้านล่างมุดออกไปมาไว้ใต้พรมนะครับมาโผล่เสียบกับ USB ตรงนี้ตั้งแต่รถกลับจากศูนย์เนี่ยยังไม่ได้จัดเลยนะครับก็เละเทะนิดหนึ่งนะขออภัยนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นกล้องหลังนะฮะซึ่งเดี๋ยวกล้องหลังจะจัดสายนิดนึงสายก็จะเสียบเข้าไปรันอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปตามยางซีลนี่แหละครับเดี๋ยวด้านหลังเดี๋ยวเราไปจัดสายต่อนะครับไม่ต้องดันเข้าไปลึกนะครับเพราะว่ามันจะมีพวกแบบแอร์แบ็กอะไรพวกเนี้ยผมก็ดันเข้าไปนิดเดียวพอนะครับแล้วดูโดยรวมก็คือไม่ได้แย่มากนั่นเนี่ยก็คือเก็บสายได้หมดนะเดี๋ยวไปจัดสายด้านหลังต่อครับเก็บแบบนี้เลยก็คือสายจากด้านในมาเนี่ยซ่อนไว้กับตัวแผงตรงเนี้ยนะครับซ่อนแล้วเดี๋ยวเราปิดเข้าไปแล้วก็ปิดตัวบนสายก็จะแบบถูกซ่อนไปละส่วนที่โผล่มาก็จะเป็นแค่ส่วนที่ยึดระหว่างกระโปรงท้ายเข้าไปกับตัวรถนะฮะเป็นสายห้อยออกมานิดนึงนะครับซ่อนสายเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ดันตัวริเวตให้มันไปเกาะข้างในยึดไปแล้วนะฮะก็จะมีจุดห้อยแค่นี้นะครับก็คือเวลาปิดไปก็จะเหลือแต่ตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้ก็จะซ่อนหลังเจ้าตัวนี้เชื่อมไปกับกล้องนั่นเองนะครับเรียบร้อยนะครับก็ติดเข้าไปแล้วกับด้านในเนี่ยนะฮะสายส่วนที่เชื่อมระหว่างข้างในข้างนอก20 เซนได้นะแล้วเดี๋ยวปิดเข้าไปเนี่ยที่รองศีรษะของเบาะที่นั่งด้านหลังก็น่าจะบังสายนี้พอดีนะไม่น่าจะเกะกะสายตาเดี๋ยวไปดูด้านในเวลาปิดว่าเป็นยังไงแล้วกันนะครับโอเคมาลองปิดดูนะโอเคปิดแล้วนะครับด้านในมันก็จะมีระยะสายออกมาโผล่แค่นี้นะครับถ้าดูจากด้านหน้าก็โดนบังพอดีแหละครับไม่เห็นอะไรนะเพราะด้านหลังตรงเนี้ยจริงๆผมดูน้อยมากไม่ค่อยได้ส่องด้านหลังเท่าไหร่นะเห็นว่าต้องระวังเวลาเก็บของอะไรเงี้ยฮะอย่าให้อะไรไปเกี่ยวตรงสายนี้ก็พอนะแอป Dignify ใช้ได้กับทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับเราจะไม่ลงลึกนะฮะพอเปิดการตั้งค่าครั้งแรกจับคู่ด้วย Wi-Fi แล้วเนี่ยเราจะต้องปรับตำแหน่งของกล้องให้ถูกต้องนะครับจากเส้นขอบฟ้าแล้วก็ตำแหน่งตรงกลางของกล้องอย่างที่เห็นในภาพนี้นะครับการแสดงผลของตัวแอปเองเนี่ยจะแสดงผลค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะทั้งความเร็วความสูงทิศทางการขับขี่ระยะทางการขับขี่แรง G นะครับบอกหมดเลยเพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่มี GPS ตัวกล้องเองจะมี accelerometer ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงความเร็วอยู่แล้วนะครับซึ่งภาพที่แสดงออกมาเนี่ยก็ถือว่าชัดมากๆเลยนะฮะด้านหน้าเนี่ยจะเป็นความละเอียดถึง 4K หรือว่า 2160p นะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็น 1080p ซึ่งกล้องด้านหลังเนี่ยสเปคจะเหมือนกับกล้องหลังของรุ่น Z40 นะครับฉะนั้นถ้าใครมีกล้องหลังอยู่แล้วเนี่ยก็อัปเกรดเฉพาะกล้องหลักก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นชุดนะครับภาพจากกล้องหลังก็ชัดใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็เช่นเดียวกันกับ Z40 นะครับ Z50 เนี่ยสามารถดาวน์โหลดวิดีโอออกมาแล้วเราสามารถ Export โดยใช้ลูกเล่นที่เรียกว่า Sense Reality ได้โดยเขาจะใช้การประมวลผลจากภาพนะครับแล้วบอกให้เรารู้ได้ว่ารถคันข้างๆเนี่ยมีความเร็วเท่าไหร่และอยู่ห่างจากเราเนี่ยเท่าไหร่นะฮะตัวนี้จะต้องเป็น Post Processing เท่านั้นหรือเป็นการดาวน์โหลดวิดีโอมาก่อนแล้วค่อยทำการ process และ export มาเป็นเวอร์ชัน Sense Reality นะครับแต่โดยรวมตัวนี้เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากเลยนะครับส่วนภาพตอนค่ำนะครับก็ชัดเจนมากๆเลยอันนี้เป็นตัวอย่างจาก Sense Reality ที่ถ่ายตอนค่ำนะครับก็จะเห็นถึงสปีดความเร็วตอนที่รถออกตัวช่วงไฟเขียวเนี่ยก็เห็นชัดเจนเลยว่าคันไหนวิ่งเท่าไหร่แล้วก็ห่างจากรถเราเท่าไหร่นะครับเยี่ยมไปเลยถ้าเรามีตัวนี้อย่างน้อยเวลาเกิดเหตุอะไรด้านหลังเนี่ยมันจะได้บันทึกข้อมูลไว้ด้วยนะฮะเพราะว่าตัวนี้ส่วนใหญ่กล้องของ Tesla เองผมจะไว้ดูช่วงเรียลไทม์นะครับสำหรับวันนี้ก็คร่าวๆนะครับเรามาอัปเกรดกล้อง DVR ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับจะได้บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดในอนาคตนะฮะก็ต้องขอบคุณทาง Dignify นะครับที่อุตส่าห์ส่งเจ้า Z50 ให้เราได้ทดสอบและอัปเกรดกล้องภายในรถนะครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ไปกดในลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยนะครับและสำหรับใครที่สนใจในเรื่องราวของรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนหรือยานยนต์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับอย่าลืมติดตาม TY by ติ่งด้วยนะครับสับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ออกมานะครับขอบคุณมากเลยครับที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ